this is actually a better slide to deal with the question of why have we been able over 15 years to deliver 83% of the upside and only 68% of the downside. So the high yield market has experienced 497 defaults in 15 years. Our portfolios have experienced 5. นะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เราฟังกันมานะ High Yield Bond เราพูดถึง default ผิดนัดชำระนะฮะเขาบอกว่าภาพนี้เนี่ยน่าจะให้คำตอบหรือให้เห็นชัดเจนว่า15ปีที่ผ่านมาอันนี้ก็คือในการลงทุนของกองนี้นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้ว่ามันอาจจะ default ไปประมาณ497นะครับแต่ในแง่ของกองทุนนี้ที่ลงเนี่ย default ไปแค่5นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่มาอย่างที่บอกว่าทำไมกองทุนนี้ในแง่ upside นี่ 83% แล้วก็ downside ประมาณ 63% นะครับ The historical average in the high yield market is an annual default rate of 3.5%. My estimation here, based on the average number of holdings we have in the time period, is our default rate with these 5 names would be between 10 and 20 basis points, so 0.1 and 0.2% versus a market average of 3.5%. 0.1 โอเคเขาบอกว่าโดยเฉลี่ยนะ default ประมาณ 3.5% นะครับในแง่ของตลาดโดยรวมนะฮะแต่ดูจากข้อมูลที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาของเขาเนี่ย 0.1% ที่เป็น default หรือผิดนัดชำระนะครับ Now, just to be as transparent as we can, those numbers sound very good, but active managers have a way of avoiding defaults, and that is to sell a bond before it defaults. So we will be transparent with that. Part of our investment process is to limit the size. So going back to that cycle, we hope we have the position sized right. If the credit is deteriorating, we will sell the bond, okay, because as it gets below 80 cents on the dollar, it now becomes a distressed asset. That is a different asset class. We are focused on the high yield market. But even in that context, the record of credit events in the portfolio is still very strong. นะฮะเขาบอกว่าเพื่อเป็นการโปร่งใสนะครับทุกคนอาจจะฟังแล้วเฮ้ยทำได้ไง15ปี default ไปแค่5ตัวนะครับเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกวิธีหนึ่งในการที่จะจัดการนะครับของผู้จัดการกองทุนก็คือว่านะฮะก็คือจะโชว์ว่าในแง่ของบอนด์นะครับบางตัวที่มันอาจจะใกล้ๆจะ default เนี่ยนะครับมันก็อาจจะลดลงไปเหลือ100อาจจะได้80 บาทนะครับ 80% นะครับซึ่งเขาบอกว่าราคาของบอนด์ประเภทนี้เนี่ยซึ่งมันลงไปต่ำกว่า80กว่า%เนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งของบอนด์ที่เป็น distress นะครับหรือบอนด์ที่อาจจะใกล้ๆล้มละลายแล้วนะครับซึ่งเขาก็มีในแง่ของตัวเลขที่โชว์ให้มาว่าเขาก็คือจะขายพวกบอนด์พวกนั้นไปนะครับซึ่งเราจะเห็นในอีก2กลุ่ม Is that the one that you said so 20% this one It's between 20 and 30 cents on the dollar. โอเคนั่นก็คือเขาจะโชว์ให้ดูว่ามันก็มีบอนด์บางส่วนที่เขาขายออกไปนะครับนะฮะที่มันราคาที่มันอาจจะต่ำประมาณ 20-30% นะครับก็คือพยายามที่จะโชว์ให้เห็นความโปร่งใสว่าในการจัดการของเขาเนี่ยนะครับใน15ปีที่ผ่านมาใน default ไป5ตัวนะครับแต่ในระหว่างทางเนี่ยก็มันก็มีบางตัวที่เขาขายออกไปก่อนนะครับประมาณ 20-30% 30% นะครับที่ discount ลงไปนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นก็ภาพนี้ก็จะเห็นในแง่ของ default ที่เรามองนะครับว่าในแง่ของโอกาสการผิดนัดชำระนะครับ15ปีที่ผ่านมาทำไมทีมงานนี้เขาถึง manage Just one key point here since we're sort of introducing high yield market. The key element is not default or not. Default is a technical concept. The key is recovery. How much did you lose on the bond and are you minimizing the losses over time? นะครับก็บอกในเมื่อเรามาดูใน high yield นะครับ default เนี่ยเขาบอกว่าเป็น technical term นะครับก็คือว่าไม่ใช่ว่าจะ default หรือไม่ default นะครับเราควรมามองว่าจริงๆแล้วมันจะ recovery ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ And the evidence of that is the previous slide where over 15 years we have a higher total return and a lower volatility. So we're doing our job in that respect. นะครับเขาก็บอกว่าถ้าเราย้อนกลับไปนะฮะก็คือเราต้องดูนะในแง่ของผลตอบแทนและความผันผวนของกองทุนนี้ที่ผ่านมานะครับก็คือเราทำให้ความผันผวนค่อนข้างต่ำแล้วก็ return สูงนะครับอันนั้นก็เกิดมาจากในการจัดการของเขานะฮะแบบนี้นะครับ